ต้นอะไรนะครับมะขามเทศด่างครับพี่แกช่วงนี้ฝนตกค่อนข้างบ่อยมันก็จะไม่ค่อยชอบดินที่มันชื้นเท่าไหร่ครับมันก็จะต้องการความแรงๆนิดนึงครับมันถึงจะออกเป็นใบด่างครับแต่ฟอร์มมันก็เลือกให้สวยอันนี้ไปเลือกกันมาครับแล้วก็ดูวัดขนาดช่องความยากลำบากก็คือตอนที่เอาลงมาใช่ก็เคลนเหมือนกันเพราะก็เป็นผมกับทีมงานเนี่ยต้องเข้ามาช่วยดูแลตอนเอาลงด้วยครับก็มีโอกาสได้มาเจอบาสอีกครั้งนึงนะครับครั้งล่าสุดที่เราเจอกันนี่นานมากแล้วนะหลายปีแล้ว3 ปีเลยประมาณ3 ปีได้ครับก็ดีใจนะฮะที่ได้มาเจออีกครั้งนึงครับบ้านหลังนี้เองตั้งแต่ตอนที่คุยข้อมูลกับบาสเนี่ยมันมีความพิเศษตรงที่ว่าถ้าเกิดทุกคนได้เห็นภาพอินโทรตอนต้นเนี่ยจะรู้สึกว่าเหมือนเป็นบ้านหลังเดียวแต่จริงๆแล้วมันคือบ้าน2 หลังจริงๆเป็นบ้าน2 หลังครับเป็นบ้านในโครงการเดิมเนี่ยเจ้าของบ้านนะครับทางพี่ปาพี่ยอดเนี่ยก็จะอยู่บ้านหลังเดิมเป็นบ้านเดี่ยวแล้วก็เพื่อนบ้านเนี่ยเขามีการขยับขยายก็เลยขายบ้านที่อยู่ข้างๆติดกันเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ปาพี่ยอดก็เลยมองว่าน่าจะเป็นโอกาสที่จะได้ขยายของพื้นที่อยู่อาศัยก็เลยซื้อบ้านข้างๆไว้ครับทีนี้ก็เลยติดต่อทางบาสเข้ามาคุยคอนเซปต์ว่าเรามีไอเดียอย่างไรกับ2 บ้านหลังนี้จะทำอะไรได้บ้างครับก็คือจริงๆมันเป็นบ้านเหมือนฝั่งตรงข้ามมาเลยนะใช่คือเป็นบ้านในหมู่บ้านเลยแหละ2 หลังที่มีรั้วกั้นทรงหมู่บ้านเลยครับใช่แล้วตอนที่บาสทำอะไรกับบ้าน2 หลังนี้ฮะจริงๆเรามองเห็นความจำเป็นในการใช้พื้นที่ของเจ้าของบ้านเนี่ยมันไม่ได้เยอะมากถ้างั้นเราอาจจะเก็บโครงสร้างหลังนึงไว้เพื่อทำเป็นอาคารเซอร์วิสส่วนอีกฝั่งนึงเนี่ยเราทุบรื้อโครงสร้างออกหมดเลยแล้วก็ทำเป็นอาคารใหม่ขึ้นมานะครับเน้นการออกแบบพื้นที่ให้มันดูกว้างดูสูงฝ้าดูโปร่งมากขึ้นครับเพื่อให้มันเหมาะสมกับการที่เราได้ออกแบบใหม่ละการใช้พื้นที่ก็ควรจะตรงกับความต้องการของเขาจริงๆผมก็เลยวางคอนเซปต์ว่าถ้างั้นเนี่ยเอา2 อาคารนี้แยกกันแต่ว่าไปเชื่อมกันที่ชั้น2อย่างเดียวเพื่อให้มันเกิดขอดตรงกลางตรงนี้ครับตรงที่เรายืนอยู่เนี่ยที่เราอยู่ตรงนี้เลยใช่แล้วก็จะเป็นจุดที่มันมีเรื่องของ ventilation flow ผ่านตรงนี้ใส่สวนเข้าไปใส่น้ำเข้าไปก็จะเป็นจุดที่ทางพี่เจ้าของบ้านนั่งพักผ่อนได้ครับก็คือจุดที่เราอยู่ตรงนี้แหละมันเป็นพื้นที่ที่เชื่อมต่อระหว่าง2 หลังใช่ครับใช่ทีนี้อย่างบ้านหลังเดิมที่บอกว่าเราเก็บโครงสร้างไว้คือเก็บไว้ระดับไหนฮะโครงสร้างบ้านหลังเดิมเนี่ยเราทุบผนังออกหมดเลยเหลือคานเหลือฟุตติ้งเหลือพื้นเหลือเสาทั้งหมดนะทีเนี้ยตัวบ้านอาคารเดิมอ่ะมันจะลักษณะคือมันจะค่อนข้างเตี้ยบ้านใหม่เรายกระดับสูงเนื่องจากกรุงเทพนะครับมันก็มีภาวะเสี่ยงน้ำท่วมอยู่แล้วยังไงเราก็ต้องยกระดับพื้นของชั้น1สูงและทีนี้ floor to ceiling ก็สูงอีกเพราะนั้นพื้นชั้น2ก็จะเลยไม่ตรงกันทั้ง2 หลังก็จะไม่เท่ากันวิธีการเชื่อมอาคารเนี่ยก็จะต้องหาทางเชื่อมแล้วไปเป็นจุดที่เป็นสเต็ปดาวลงไปหาอาคารให้ได้แต่ทีเนี้ยตัวรูปลักษณ์ภายนอกเราจะมองให้มันเป็น2 อาคารที่มันเป็นสเต็ปดาวแบบนั้นมันก็จะดูไม่สวยครับก็เลยเลือกใช้ตัวฟาซาดนะครับตัวด้านหน้าอาคารที่เห็นนะครับตรงนี้เป็นลักษณะระแนงลายไม้ด้วยแล้วก็ในส่วนนี้นอกจากจะเป็นตัวเชื่อม2 อาคารให้ดูเป็นอาคารเดียวแล้วครับก็ยังใช้ประโยชน์ในการบังแดดทิศตะวันตกในช่วงเย็นเพราะว่าตรงนี้ตรงขอดหน้าบ้านนะครับแสงทิศตะวันตกจะส่องเข้ามาจนถึงลิฟวิ่งเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากจะช่วยเชื่อมอาคารช่วยบังแดดแล้วก็ช่วยเรื่องของความ private ด้วยครับนอกจากตัวระแนงอลูมิเนียมลายไม้แล้วครับวัสดุที่เลือกใช้ภายนอกอีกจะมีจุดที่น่าสนใจก็คือเป็นกรวดล้างทรายล้างใช่อันนี้ทำไมถึงเลือกเป็นตัวนี้วัสดุกรวดล้างเนี่ยมันจะมีเสน่ห์ของตัวเขาเองเขาจะมีตัว texture ที่มันไม่ได้เรียบเนียนซะทีเดียวแล้วมันก็จะมีความเป็น texture ที่มันจะมีเม็ดบีดเงานิดๆนะครับเวลามันโดนแสงโดนอะไรเนี่ยมันก็จะมีเอฟเฟกต์ของวัสดุด้วยซึ่งก็เลือกเป็นแบบโทนเข้มเลยนะเป็นโทนเข้มใช่ครับแล้วก็ผมว่าตัวกรวดล้างเนี่ยการใช้งานของเขาเนี่ยมันช่วยคุมโทนของบ้านเนี่ยให้มันดูเข้ากับธรรมชาติมากขึ้นซึ่งบาร์ก็จะใช้ให้มันต่อเนื่องเข้ามาส่วนรั้วเนี่ยลามเข้ามาภายในตัวบ้านด้วยเลยนะใช่ครับแล้วก็บางส่วนจะเป็นแบบอลูมิเนียมคอมโพสิตป่ะฮะใช่ครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยวัสดุบ้านหลังนี้ผมจะเน้นเรื่องของ1ก็คือความสวยงามแน่ๆอยู่แล้วนะครับส่วนที่2ก็คือเรื่องของการเมนเทนแนนซ์ระยะยาวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวคอมโพสิตแคดดิ้งตัวหน้าบ้านอาคารที่เราทำเป็นฟาซาดนะครับเนื่องจากเป็นจุดที่ออกไปทำความสะอาดได้ยากอยู่แล้วเพราะมันเป็นชั้น2แล้วมันช่วยปกป้องสิ่งต่างๆจากข้างนอกอาคารอยู่แล้วก็เลยเลือกวัสดุที่มันค่อนข้างคงทนหน่อยเพียงแต่ว่าเราเลือกโทนสีหรือระดับความเงาของแมททีเรียลของวัสดุให้มันเหมาะสมกับความเป็นบ้านแค่นั้นเองครับทีนี้อย่างหนึ่งที่อยากถามพอมันต่อเนื่องมาเนี่ยก็จะเห็นว่าบ้านมันก็กลายเป็นบ้าน2 หลังที่เป็นแบบหน้ากว้างเลย
มันมีวิธีการคิดยังไงฮะตัวโจทย์ตรงนี้ครับของที่ดินเนี่ยเนื่องจากมีการขยายพื้นที่ออกทางด้านข้างเราก็เลยมานั่งวิเคราะห์แล้วก็คิดว่าจริงๆแล้วอ่ะพอที่ดินมันยาวเนี่ยการจัดการพื้นที่ให้ใช้งานได้ง่ายมันเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าทำยังไงให้เจ้าของบ้านไม่ต้องรู้สึกว่าเดินไกลใช้งานได้ยากนะครับตรงนี้ก็จะเป็นที่จอดรถตำแหน่งเดิมของบ้านเดิมอยู่แล้วนะครับที่เลือกเก็บไว้เพราะว่ามันลงล็อกกับโครงสร้างอยู่แล้วถ้าเข้ามาสิ่งแรกที่จะเจอจากที่จอดรถก็จะเป็นเทอร์เลสกว้างๆนะครับตรงนั้นเดิมทีเป็นจุดลิฟวิ่งของบ้านเดิมด้วยเป็นวันแรกเลยที่ผมเข้ามาคุยกับทางพี่เจ้าของบ้านก็คือห้องนั้นเลยแต่ทีเนี้ยผมเปิดออกทั้งหมดแล้วก็ทำเป็นเทอร์เลสกว้างๆเพื่อที่จะเจาะช่องลมแล้วก็จริงๆเปิดวิวมุมมองจากลิฟวิ่งอันใหม่เนี่ยครับให้มองได้สุดรั้วทั้งสองฝั่งมันเป็นเรื่องของมุมมองที่กว้างขึ้นเป็นคอมฟอร์ตของมุมมองแล้วก็ในเรื่องของความปลอดภัยด้วยเพราะว่ามองเห็นทุกมุมของบ้านในโซนนั้นก็จะมีฟิตเนสที่อยู่ริมสุดตรงมุมของที่ดินอันนี้ก็เป็นส่วนของอาคารเก่าที่เราทำเป็นอาคารเซอร์วิสฟังก์ชันที่ต่อเนื่องกันก็จะเป็นงานเซอร์วิสเลยครับมีห้องไฟห้องเก็บกระเป๋ากอล์ฟถัดไปก็จะเป็นห้องซักรีดจากห้องซักรีดเนี่ยใกล้ๆกันก็จะเป็นมีห้องครัวไทยห้องน้ำแม่บ้านแต่ทีเนี้ยในจุดที่จอดรถเนี่ยผมก็จะไม่ได้บังคับว่าจะต้องเดินไปทิศทางเดียวเราสร้างตัวเลือกในวันที่อากาศดีหน่อยฝนไม่ตกสามารถช็อตคัทเดินเชื่อมมาทางด้านหน้านี้ได้เลยเข้ามาก็จะเจอห้องรองเท้าที่อยู่ก่อนเป็นห้องลิฟวิ่งนะครับแต่ถ้าจอดรถแล้วมีของที่จะต้องเอาลงเป็นงานครัวก็เดินไปอีกทางหนึ่งไปส่วนเซอร์วิสหรือกระเป๋ากอล์ฟของพี่ผู้ชายก็เข้าไปที่ห้องเก็บกระเป๋ากอล์ฟได้เลยก็จุดจอดรถเนี่ยจะต้องสร้างทางเลือกให้เจ้าของบ้านเนี่ยใช้งานได้สะดวกตามกิจกรรมที่จะทำต่อประมาณนี้ครับแล้วก็ส่วนที่เชื่อมโยงต่อมาให้พูดถึงแลนด์สเคปนิดนึงฮะการเลือกต้นไม้มาลงอันนี้ก็น่าจะเป็นต้นประธานต้นหลักใช่ครับเป็นต้นมั่งมีครับก็จริงๆในส่วนของแลนด์สเคปครับพอเชื่อม2อาคารเข้าด้วยกันแล้วเนี่ยมันจะเกิดขอต้นไม้2ฝั่งก็คือฝั่งด้านหน้ากับฝั่งด้านหลังนะครับก็จะเลือกต้นไม้ไว้2ต้นก็จะมีต้นมั่งมีกับต้นมะขามเทศด่างนะครับต้นมั่งมีเนี่ยก็จะเป็นจุดที่สร้างร่มเงาให้กับชั้น2ด้วยแล้วก็สร้างมุมมองให้กับชั้น1ด้วยนะครับที่เลือกต้นมั่งมีเพราะว่าเป็นต้นไม้ที่ไม่ได้โตเร็วเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เขาจะดันกิ่งดันใบออกไปชนกับโครงสร้างเนี่ยจะค่อนข้างยากไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของรากชัยอะไรพวกนี้ด้วยครับค่อนข้างเซฟนะใช่ครับแล้วก็เป็นต้นไม้มงคลด้วยที่จริงๆบ้านเจ้าของเดี๋ยวนี้ก็นิยมทั้ง2ขอตรงนี้ก็จะมีส่วนช่วยในการทรีตอารมณ์ก่อนเข้าบ้านด้วยเพราะว่าไม่ว่าจะเดินผ่านตรงช่องตรงนี้นะครับหรือว่าช่องด้านหน้าเนี่ยก็จะผ่านต้นไม้ทั้ง2ต้นผ่านแลนด์สเคปเลยแล้วก็จะมีเสียงน้ำคลอเบาๆแบบนี้ครับช่วยเขาเรียกว่าทำให้ผ่อนคลายความเหน็ดเหนื่อยจากข้างนอกเข้ามาก่อนเข้าบ้านด้วยอะไรครับโอเคครับก็เดี๋ยวจากตรงนี้ก็จะให้บาสพาเข้าไปดูภายในบ้านต่อได้เลยครับเข้ามาแล้วมันดูโปร่งเลยนะครับอันนี้ก็คือส่วนของบ้านเดิมที่เรารื้อทิ้งหมดเลยนะครับรื้อทิ้งหมดเลยใช่แล้วก็สร้างใหม่มันก็เลยได้สเปซแบบที่บาสต้องการจริงนะใช่ครับพอเข้ามาแล้วครับจุดนี้จะเป็นจุดแรกตั้งแต่เข้าบ้านเข้ามาก็จะเจอสเปซตรงนี้เลยผมก็เลยเน้นว่าตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่นั่งได้ทั้งวันช่วงเสาร์อาทิตย์ช่วงที่รีแลกซ์ก็เป็นจุดที่พักผ่อนของลิฟวิ่งก็คือลิฟวิ่งเลยครับก็เลยเน้นสเปซตรงนี้เนื่องจากเป็นดับเบิลวอลลุ่มอยู่แล้วผมก็เลยเน้นเรื่องแพทเทิร์นการออกแบบเรื่องของแนวเส้นที่เราเน้นเส้นตั้งพวกนี้ให้รู้สึกว่าสเปซมันยิ่งมีความสูงเข้าไปอีกนะครับพอกลับมาแล้วรู้สึกว่าตรงนี้มันถูกระเบิดสเปซแล้วมันก็โปร่งๆโล่งๆเลยแล้วก็เน้นเรื่องโทนสีให้เป็นโทนสีสว่างด้วยครับคืออย่างหนึ่งที่พี่ชอบคือเรื่องของช่องแสง2ฝั่งเลยนะแล้วก็มันไม่ได้มีแค่ชั้น1มันก็จะมีส่วนชั้นบนสูงขึ้นไปด้วยนะใช่ครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่เชื่อมสายตากับชั้น2ตรงบริเวณหน้าห้องนอนออกมาก็จะเป็นจุดที่สามารถมองลงมาเห็นพื้นที่ด้านล่างได้เลยครับแล้วก็ต้นมั่งมีเองเนี่ยเราก็ไปเห็นยอดเขาข้างบนได้ด้วยนะได้ครับตรงนี้นั่งก็มองเห็นข้างบนด้วยครับแล้วก็เราเหมือนเราได้เห็นบ้านของเราโดยรอบได้ทั้งวันเพราะว่าจุดตรงนี้จะมองเห็นตั้งแต่สุดผนังอย่างที่ผมบอกสุดผนังรั้วฝั่งด้านนี้ไปจนสุดอีกฝั่งด้านหนึ่งเลยครับอันนี้คือแสงเช้าก็จะสาดเข้ามาประมาณนี้เลยนะใช่ครับพื้นที่ส่วนนี้เองก็จะเป็น living ที่เชื่อมต่อกับ pantry dining นะครับแล้วก็ทั้งหมดเองเนี่ยก็จะมีผนังส่วนนี้ที่เป็น double room ตรงนี้ที่ถือว่าเป็น
จุดไฮไลท์เหมือนกันใช่จะมองเป็นฟีเจอร์วอลก็ได้ซึ่งบ้านทั่วไปก็จะมาด้วยลักษณะของบุ๊กแมทแต่บาร์ก็จะมีโซลูชันเล่นริทึมจังหวะของเส้นใช่ครับเน้นเป็นเส้นตั้งอย่างเงี้ยใช่ครับเพราะว่าได้คุยกับทางพี่ยอดพี่ปลาครับก็มองแล้วตรงเนี้ยไม่น่าจะเป็นผนังที่มันดูดีไซน์แบบเดิมๆแล้วก็อยากให้มันมีแพทเทิร์นที่มันดูเป็นเอกลักษณ์ของบ้านเฉพาะหลังนี้นะครับดูเพลนเนี่ยเรียบเหมือนจะเป็นธีมเดียวกันทั้งหมดแต่เราใช้3วัสดุก็จะมีสโตนวีเนียร์ที่ล็อกตัวเสาใหญ่ๆซ้ายขวาตรงนี้อยู่ครับตรงนี้ก็จะเป็นไฮไลท์ของสเปซตรงนี้เลยเพื่อที่จะเน้นขึ้นไปแต่ว่าอีกตัวหนึ่งที่เราเลือกใช้ก็คือเป็นหินจริงตรงนี้ครับเนื่องจากหินจริงเนี่ยถ้าเราใช้แผ่นใหญ่ๆผมมองว่าจะทำให้สเปซตรงนี้มันดูอ้วนดูกว้างมากกว่าแต่มิติที่อยากได้มันจะเป็นมิติแนวตั้งก็เลยเลือกตัวผิวเท็กเจอร์เป็นวัสดุที่3เนี่ยเข้ามาช่วยขั้นเพื่อให้เกิดแพทเทิร์นนี้ขึ้นครับมันก็จะเป็นการซอยให้เป็นเส้นถี่ๆมากขึ้นนะครับจริงๆถ้าเริ่มตั้งแต่อันแรกเป็นโซเวเนียร์คือเป็นแผ่นบางๆเป็นแผ่นบางๆใช่ครับแล้วทำให้เราสามารถทำแบบโค้งขอบมนได้ใช่คือตรงนี้มันจะเป็นเทคนิคหนึ่งที่ทำให้ทุกคนเข้ามาก็จะถามว่ามันเป็นแผ่นอะไรแล้วมันดัดโค้งได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยเป็นกิมมิคเล็กๆแค่นั้นเองของงานดีไซน์แล้วก็ช่วยได้เยอะครับตรงนี้ก็จะเป็นผิวด้านๆเลยนะครับแล้วก็เป็นสีพ่นเท็กเจอร์ครับแล้วก็จุดที่โดดเด่นสุดก็คือเป็นตัวหินจริงตัวหินจริงตรงนี้ใช่ครับนอกจากหินที่เราเห็นสูงตรงนี้แล้วเนี่ยด้านบนครับตรงขอบที่ไล่มานี่เหมือนจะเป็นหินชนิดเดียวกันใช่ครับเนื่องจากว่าตัวหินตัวเนี้ยตัวเขาเองเนี่ยลวดลายเขาค่อนข้างมันจะมีความละมุนของลวดลายอยู่แล้วเส้นสายแร่เขาไม่ได้เข้มจนเกินไปก็เลยเลือกใช้วัสดุเดียวกันนะครับมาทำตกแต่งตัวขอบโครงสร้างที่ชั้น2แต่ว่าทำให้มันมีลักษณะเป็นการเซาะร่องเป็นลูกฟูกเป็นล้อลูกฟูกเสริมลูกเล่นคล้ายๆกันครับก็คืออาจจะมีบางจุดที่ดัดโค้งเพื่อให้เกิดคำถามกับคนที่เข้ามาอาจจะเป็นเพื่อนหรืออะไรเงี้ยครับเข้ามาเห็นแล้วหินดัดโค้งได้ด้วยหรออะไรเงี้ยอาจจะคิดว่าลามิเนตเพราะลามิเนตลายหินก็มีใช่แต่พอบอกว่าเป็นหินจริงแล้วดัดโค้งเนี่ยมันก็จะมีความว้าวของการใช้วัสดุเข้ามาเกี่ยวครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจเมื่อกี้พอดีพี่มีขึ้นไปดูชั้น2แล้วส่วนที่อยู่ด้านหลังผนังนี้ก็คือจะสร้างบันไดขึ้นชั้น2ไว้ใช่ครับตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของบ้านนี้ก็คือทำบันไดให้ถูกซ่อนไว้ตรงผนังหลังทีวีเนี่ยแหละครับแล้วตรงสเปซที่เราขึ้นเนี่ยมันจะไม่ได้มีโครงสร้างของชั้น2เนี่ย cover เราอยู่คือดูแบบมันก็จะดูโปร่งเลยใช่เวลาเราจะขึ้นจะลงเนี่ยตรงโถงบันไดตัวเนี้ยก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากเดินเรารู้สึกผ่อนคลายด้วยในส่วนของบันไดเองเนี่ยก็จะเลือกเป็นหินแบบโทนสีเทาเลยโทนสีเทาอันนี้บายก็มีการเปลี่ยนโทนนิดนึงใช่ครับวัสดุในแต่ละพื้นที่เนี่ยเราก็จะเลือกใช้แตกต่างกันออกไปแต่ก็ยังไม่ได้โดดธีมไปจนสุดเหมือนหลุดจากภาพรวมของโครงการเพียงแต่ว่ามันจะอาจจะมีการใช้โทนสีสว่างสีเข้มสีกลางวัสดุที่มันต่างกันในแต่ละมุมบ้างครับใช่ครับก็ขอเสริมนิดนึงนะครับว่าหินที่ทางเจ้าของบ้านเลือกใช้นี่ก็จะเป็นของแบรนด์ T+ นะครับผนังหินส่วน Living จะเป็นการใช้หินอ่อน White Venus มาปิดผิวตกแต่งนะครับแล้วก็ติดตั้งด้วยระบบ Dry Process จะมีกาวยึดเกาะ Epoxy นะครับที่ใช้สำหรับงานหินโดยเฉพาะนอกจากนั้นบริเวณขอบฝ้าชั้น2เนี่ยก็จะใช้หิน White Venus เหมือนกันนะครับแต่จะผลิตด้วยวิธีการ CNC กรึงร่อนครับก็จะได้ texture ที่มีความแตกต่างกันไปในส่วนของลูกตั้งลูกนอนบันไดเนี่ยครับจะใช้หินธรรมชาติ Miami Grayผ่านกรรมวิธีปั่นแปลงไฟเบอร์เพื่อให้เกิด texture จากการยุบตัวลงของแร่หินที่อ่อนกว่านะครับก็จะยังคงความสมูทของผิวหินไว้แล้วก็ช่วยแก้ปัญหาเรื่องความลื่นได้ครับโอเคเดี๋ยวจากตรงนี้มันมีหินอีกส่วนหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันก็คือส่วนของ pantry ครับเดี๋ยวให้บาสพาไปดูครับได้ครับส่วนของ pantry แล้วก็ dining บ้างนะครับตรงนี้เองบาสก็จะดีไซน์ให้มันเหมือนมีระดับที่แตกต่างกันนะครับมันมีการใช้งานที่หลากหลายในบางอีเวนต์หรือบางครั้งเนี่ยที่ทางพี่เจ้าของบ้านเนี่ยก็อาจจะอยากมีฟิลเหมือนนั่งอยู่บนเคาน์เตอร์บาร์ดื่มกาแฟหรือแม้กระทั่งนั่งเล่นโทรศัพท์อะไรตรงนี้ก็จะสะดวกแต่ถ้าลงมาทานอาหารจริงจังก็จะเป็นโต๊ะตัวล่างตัวนี้ใช่ครับดังนั้นตรงนี้ก็คือมองว่าเป็นไอแลนด์ก็ได้เป็นโต๊ะกินข้าวก็ได้ใช่ครับแต่ว่าด้านหลังก็ยังคงมีเคาน์เตอร์เหมือนกันเป็นเคาน์เตอร์ใช้งานจริงก็พวกนี้ก็เป็นตู้เย็นมีเครื่องกรองน้ำมีซิงค์ล้างคือใช้งานจริงๆแล้วก็ในโซนตรงเนี้ยที่เป็นแพนทรีโคฝรั่งเนี่ยครับมันจะเชื่อม
ต่อกันกับตัวครัวไทยที่อยู่ใกล้ๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาทำอาหารที่มันค่อนข้างหนักเนี่ยทำจากครัวไทยตรงนั้นมาแล้วก็เชื่อมมาที่ตรงนี้ได้เลยพื้นที่ก็จะค่อนข้างใช้งานได้ง่ายแล้วก็มีความยืดหยุ่นคือบางทีเพื่อนๆมาต้องมีการจัดปาร์ตี้ที่มันเป็นกึ่ง outdoor ตรงเทอร์เรสตรงเนี้ยก็จะอยู่ใกล้กันหมดเลยครับซึ่งถ้าเปิดบานเลื่อนตรงนี้ออกไปก็คือจะเป็นจุดที่เราเปิดคลิปจุดแรกเลยนะบานเลื่อนตรงนี้คือเปิดได้สุดนะครับพอซ่อนเข้าไปในผนังเลยเพราะฉะนั้นสเปซจะเชื่อมกันเต็มๆเลยหรือบางทีถ้ามีเพื่อนมาเยอะจริงๆเนี่ยมีโต๊ะมาสามารถเรียงต่อกันได้เลยเพราะว่าสังเกตว่าพื้นผมทำเป็นระดับเดียวกันจากเทอร์เรสด้านนอกกับพื้นข้างในเพราะฉะนั้นเนี่ยการวางพวกโต๊ะหรืออะไรพวกนี้ก็จะไม่ได้รู้สึกว่ามันจะต้องต่างระดับอะไรกันครับถึงว่าก็เลยเป็นเหตุให้ตรงนี้มันมีพื้นที่ว่างใช่ครับแล้วก็เป็นการเปิดมุมมองออกไปสู่สวนต้นไม้ก็มุมที่ตรงนี้มองเห็นเอาไปเห็นสวนเนี่ยก็จะเชื่อมต่อไปจนถึงห้องทำงานด้วยครับเพราะว่าห้องทำงานตรงนี้เราเลือกใช้แทนที่จะเป็นผนังทึบเราก็เปลี่ยนเป็นวัสดุกระจกใสเคลียร์แบบไม่มีเฟรมตอนที่เราเปิดม่านออกครับห้องทำงานก็จะมองทะลุมาถึงตัวเคาน์เตอร์ตรงนี้ครัวฝรั่งแล้วก็มองทะลุไปจนถึงสวนกลางบ้านได้ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกเล่นของหลักสำคัญของบ้านนี้ก็คือเรื่องของมุมมองในแต่ละจุดก็จะถูกคิดมาแล้วว่ามุมนี้มองเห็นตรงไหนได้บ้างและมองไปได้ไกลแค่ไหนอย่างห้องทำงานเสริมอีกนิดครับนอกจากมองตรงๆมาเห็นสวนตรงกลางบ้านแล้วเนี่ยทั้งซ้ายและขวาก็จะมีแลนด์สเคปที่เป็นรั้วสีเขียวๆเพราะฉะนั้นเนี่ยห้องทำงานเนี่ยก็จะมองเห็นสวนได้รอบด้านเลยทั้งที่จริงๆแล้วเป็นห้องไม่ได้ใหญ่มากแต่ก็จะได้วิวที่ค่อนข้างกว้างครับซึ่งก็เป็นส่วนสำคัญมากๆนะฮะในการสร้างฟีลลิ่งในการทำงานใช่ครับทีนี้ในส่วนของวัสดุบ้างครับเมื่อกี้ที่มีบอกแล้วว่ามีการเลือกใช้หินต่อเนื่องมาซึ่งอันนี้ก็ยังคงเป็นหินของ T+ อยู่นะครับแต่ว่าสิ่งที่บาสเลือกใช้เนี่ยโหมันเป็นคอนทราสต์เลยนะจากขาวนี่มาดำเลยใช่มูดตรงนี้อยากให้รู้สึกว่ามันถูกคัดมาเป็นอีกส่วนหนึ่งก็จะใช้เป็นโทนเข้มไม่ว่าจะเป็นงานหินงานเฟอร์นิเจอร์อะไรต่างๆถ้ามันสว่างอยู่ตลอดเวลามันก็จะไม่ได้อารมณ์ร่วมกับมื้อเย็นประมาณนี้จริงๆจินตนาการภาพออกว่าพอมันเป็นครัวดำๆแบบเนี้ยแล้วมีไลติ้งอย่างเราเห็นแล้วในส่วนชุดครัวด้านบนมันก็มีไฟซ่อนไว้อยู่มันก็เป็นอีกอารมณ์นึงที่สวยงามเลยใช่ครับแต่ว่าสิ่งที่พี่ชอบคือลักษณะของตัวลายเส้นแร่ที่เลือกมาเนี่ยมันจะเห็นเป็นเส้นขาวๆใหญ่ๆชัดๆครับตรงนี้ตัวที่เลือกสายแร่ชัดๆมาครับเพราะว่าอยากต้องการให้เน้นว่าวัสดุเนี่ยมันมีการไหลเชื่อมต่อไปจนถึงตัวเคาน์เตอร์ด้านหลังด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเลือกเฉพาะโทนสีถ้าเป็นสีเข้มอย่างเดียวเนี่ยมันไม่เห็นชัดในเรื่องของการเชื่อมต่อกันครับแล้วก็ตัวสายแร่ที่เห็นชัดตรงนี้ก็ผมว่าทำให้มิติของพื้นที่ตรงนี้มันดูมีลูกเล่นมากขึ้นด้วยครับในส่วน Top Island แล้วก็ Pantry เนี่ยจะเลือกใช้เป็นหิน Quartz Composite Reno Machina นะครับซึ่งก็จะมีความแข็งแรงทนทานสวยงามแล้วก็มีคุณสมบัติในการทนกรดด่างได้ดีครับความพิเศษก็คือหิน Quartz Composite ของ T+ เนี่ยก็จะมีมาตรฐานเทียบเท่ากับแบรนด์อิตาลีเลยนะครับแล้วก็จะมีลวดลายของแร่หินอยู่ในเนื้อหินครับซึ่งเป็นแบบเดียวกันกับหินธรรมชาติทำให้สามารถจะขัดสันโชว์ขอบได้ครับรวมถึงห้องทำงานเสริมอีกนิดนึงก็เป็น T+ เหมือนกันผนังตอนนี้ใช้เป็นหินจริงแล้วก็มีสายแร่ที่มันเป็นโทนสีขาวเหมือนกันแต่ว่าตัวสายแร่อาจจะดูซอฟต์ลงกว่าห้องแพนทรีตรงนี้หน่อยครับเพื่อให้มันมีวอลลุ่มของมิติที่มันแตกต่างกันออกไปครับก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจหินนะครับก็สามารถติดต่อไปที่แบรนด์ T+ ได้นะครับก็จะมีหินหลายประเภทให้เลือกเลยแล้วก็มีโชว์รูมอยู่ตรงลงทางด่วนมอเตอร์เวย์ลำลูกกาด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะขึ้นคอนแทคเพิ่มเติมไว้ให้ที่หน้าจอรวมถึง description ใต้คลิปนะครับเดี๋ยวจากตัวนี้ก็จะให้บาสพาไปดูชั้น2กันต่อครับได้ครับระหว่างที่ขึ้นมาเมื่อกี้ครับพี่ครับตั้งแต่ที่เราขึ้นขั้นแรกเลยก็จะมีความโอโถงของตัวโถงบันไดยาวตลอดมาจนถึงข้างบนครับก็รู้สึกมันโปร่งจริงนะใช่แล้วก็ยังคงเห็นการเจาะช่องแสงแบบสูงมันอาจจะไม่ได้ต่อเนื่องทั้งหมดนะมีส่วนที่แบบเป็นผนังขั้นเหมือนกันแต่ว่าก็ยังได้แสงธรรมชาติเข้ามาเยอะมากใช่ครับก็เลือกเปิดในส่วนที่มันสามารถที่จะเปิดได้เพราะว่าก็ต้องเน้นเรื่องความ private ด้วยในส่วนที่อยากรับแสงแต่ว่ายังต้องคงความ private ไว้ก็จะมีตัวระแนงใช่ครับช่วยบังอยู่
แล้วก็นอกจากนั้นมีลิฟต์ให้ด้วยใช่ครับอันนี้เผื่อไว้ในอนาคตแต่ว่าที่ติดเลยเนี่ยเพราะว่าบางทีก็มีโอกาสจำเป็นที่จะต้องใช้เหมือนกันครับเดี๋ยวนี้บ้าน2ชั้นเนี่ยหลายๆหลังที่บาสทำก็จะมีการเผื่อโครงสร้างไว้สำหรับการติดลิฟต์อยู่แล้วครับบางทีเนี่ยการเลือกใช้แลมป์ที่จะขึ้นไปที่ชั้น2หรืออะไรเงี้ยมันก็การลงทุนเรื่องของการเสียพื้นที่ทำลิฟต์อาจจะคุ้มกว่าก็ตอบโจทย์ได้เหมือนกันครับบนชั้น2เองจริงฟังก์ชันก็จะไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะฮะก็จะเป็นส่วนของ Master Bedroom เป็นหลักเลยใช่ซึ่งก็จะเป็นห้องที่มีขนาดใหญ่มากแล้วก็อยู่ด้านหลังเราใช่ครับก็เดี๋ยวให้บาสพาเข้าไปดูเลยฮะได้ครับส่วนแรกที่เจอก็จะเป็น walk-in closet ก่อนเลยครับจริงๆทั้งห้องเนี้ยทั้งพี่ผู้ชายพี่ผู้หญิงก็จะใช้ร่วมกันอยู่แล้วแต่ว่ามูดโทนที่เราออกแบบมาเนี่ยก็จะพยายามให้บาลานซ์ทั้ง2ฝั่งเนี่ยรู้สึกว่าเป็นสเปซของเขาทั้งคู่เพราะฉะนั้นโทนสีผมจะเลือกโทนสีที่มันเป็นโทนสีเข้มที่พื้นกับตัวท็อปเคาน์เตอร์เพื่อให้พี่ผู้ชายรู้สึกว่ามันไม่ได้รู้สึกหวานเกินไปแต่ว่าก็จะเสริมพวกงานคิ้วบัวพวกนี้เข้ามาแล้วก็ตัวผนังกับคิ้วบัวต่างๆจะเป็นสีโทนสว่างเอา2อย่างนี้มาแมทชิ่งกันก็เลยอยู่ด้วยกันได้ไม่ว่าจะเป็นพี่ผู้ชายหรือพี่ผู้หญิงเข้ามาใช้งานนะครับไม่รู้สึกเขินรู้สึกว่าเป็นสเปซของตัวเองครับแต่พื้นที่ตรงนี้มันก็อาจจะมีกลิ่นความเป็นแบบโมเดิร์นลักชัวรี่เพิ่มขึ้นนิดนึงนะใช่ครับซึ่งการใช้หินอันนี้แอบบอกนี่ก็ยังคงเป็น T+ อยู่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็หินก็จะมีความใกล้เคียงกับที่ห้องทำงานใช่ครับด้านหลังเองก็เป็นหิน T+ เหมือนกันแต่เป็นสีขาวบ้างใช่ครับก็คือสวิตช์นิดนึงนะให้ข้างหลังเป็นโต๊ะเครื่องแป้งที่เป็นขาวๆหน่อยจริงๆอย่างพอมันเป็นโซนแต่งหน้ามันสว่างหน่อยก็โอเคใช่ครับแล้วก็ส่วนตรงนี้เองก็จะมีทางเข้าสู่ห้องน้ำนะครับใช่ครับก็จะถูกดีไซน์ซ่อนเป็นเหมือนเราเดินทะลุตู้เสื้อผ้าเข้าไปเลยเพราะสังเกตว่าตู้เสื้อผ้าจะเป็นเหมือนเป็นอาร์คประตูทางเข้าอยู่แล้วพอเราเดินทะลุเข้าไปเนี่ยก็จะเป็นห้องมาสเตอร์บาธรูมครับก็ฟังก์ชันข้างในก็จะค่อนข้างครบแล้วก็ภายในเองก็จะมีเป็นแบบอ่างอาบน้ำให้ด้วยใช่ครับเป็นอ่างแช่เป็นเจ็ตสปาพอเข้าไปใช้งานนะครับมันต้องรู้สึกสบายผ่อนคลายรวมถึงอุณหภูมิด้วยอย่างที่ผมคุยกับพี่แก๊ปตอนแรกก็คือเราเพิ่มในการติดตั้งแอร์เข้าไปด้วยในช่วงหน้าร้อนของเรามันไม่ไหวอยู่แล้วครับก็อาจจะมีตัวนี้เข้าไปเสริมครับก็จะเห็นว่ามันมีการคิดเพื่อแบบการใช้งานจริงๆซึ่งอันนี้ก็อาจจะเป็น requirement จากเจ้าของนะแบบพื้นที่โซนนี้มีติดแอร์ให้ทั้ง walk-in ทั้งห้องน้ำเลยใช่ครับปัญหาที่เราเองก็เจอก็คือเวลาเราอาบน้ำเสร็จออกมาเหงื่อออกแล้วใช่มันรู้สึกว่ามันไม่สบายตัวเพราะนั้นเนี่ยจุดนี้ก็เลยเป็นจุดที่มานั่งคุยกันกับทางเจ้าของบ้านว่าโอเคไหมถ้าจะติดแอร์ตัวนี้ช่วยอะไรเงี้ยครับแล้วก็อย่างหนึ่งที่ชอบไม่ว่าจะเป็นโซนห้องน้ำหรือว่ามุม walk-in ตรงนี้ก็ตามก็มีการเจาะช่องแสงนะใช่ทุกส่วนจะพยายามให้ระบายอากาศได้แล้วก็มีแสงธรรมชาติเข้าทั้งหมดเพราะว่าเข้ามาใช้แล้วเนี่ยจะต้องไม่รู้สึกอึดอัดทั้งเรื่องของคุณภาพแสงแล้วก็เรื่องของคุณภาพอากาศด้วยครับซึ่งเมื่อกี้เราบอกว่านี่คือเป็นMaster Bedroomนะแต่ยังไม่เห็นพื้นที่ส่วนพักผ่อนเตียงนอนเลยใช่มันถูกซ่อนไว้พอสมควรเลยนะอยู่ด้านในสุดครับเข้าไปก็จะเป็นส่วนที่ private จริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่จะเข้าไปถึงห้องนอนเนี่ยมันก็ผ่าน2ประตูมันจะรู้สึก private จากโซนด้านนอกมากๆครับคือจะเห็นว่าบ้านมีประตูซอยย่อยไว้ในหลายๆจุดเลยใช่ครับโอเคเดี๋ยวให้พาเข้าไปดูครับได้ครับยินดีครับเข้ามาในพื้นที่ส่วนพักผ่อนแล้วนะครับจะเห็นว่ามันแยกออกเป็น2ส่วนมีเหมือนเป็น partition กั้นใช่ครับก็ในช่วงกลางคืนนะครับเวลาที่พี่ผู้ชายพี่ผู้หญิงเขามาอยู่ด้วยกันที่ห้องนี้แล้วครับก็ทั้งคู่ก็จะมีกิจกรรมที่ต่างกันพี่ผู้หญิงก็อาจจะดูซีรีส์ดูละครส่วนพี่ผู้ชายเนี่ยก็จะดูรายการกีฬาดูกอล์ฟดูฟุตบอลก็จะแยก2โซนแต่ทีเนี้ยเสียงมันอาจจะกวนกันก็จะมี partition กระจกตัวนี้เป็นตัวเปิดปิดที่จะกั้นเรื่องเสียงแต่ว่ายัง connect กันด้วยการมองเห็นกันตลอดใช่ครับอันนี้ก็จะเอารางไว้ด้านบนแทนด้านบนใช่ครับเพื่อให้ตัวพื้นมันไม่มีเส้นแบ่งตรงนี้ใช่ครับอันนี้พี่เขาเชียร์ทีมไหนครับลิเวอร์พูลครับดีเลยครับถือว่าเชียร์ถูกต้องแต่ว่าห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่เก็บเสียงได้ดีครับเพราะว่าเหมือนแกจะส่งเสียงเฮบ่อยอยู่เหมือนกันแต่บาสนี่ไม่ได้เชียร์ลิเวอร์พูลนะครับผม
ห้องนี้เป็นห้องที่พี่ผู้ชายอ่ะได้ใช้บ่อยมากแล้วก็รู้สึกว่าตอบโจทย์มากๆครับหลายๆครั้งทางพี่ผู้ชายเขาก็จะดูจนเผลอหลับไปเลยก็มีก็อย่างน้อยก็ยังอยู่ในแอเรียเดียวกันยังอยู่ด้วยกันครับแล้วก็มีหน้าต่างที่มองไปเห็นมองไปเห็นข้างล่างใช่มองเห็นตรงต้นซอยที่จะเข้ามาที่บ้านเราด้วยครับมองเห็นขอดบ่อน้ำพุด้านล่างด้วยครับก็จะเป็นมุมเดียวกันกับตอนที่อยู่ห้องทำงานนะใช่ครับแต่ว่าพิเศษคือห้องเนี้ยมองเห็นตรงทางเข้าหมู่บ้านด้านหน้าด้วยก็คือเปิดไปเห็นส่วนกลางพื้นที่สีเขียวของหมู่บ้านด้วยครับก็กลายเป็นข้อดีว่าเวลาอยู่ในห้องนอนเนี่ยมองเห็นได้หมดเลยนะใช่ครับตอนนี้เราออกจากห้องนอนหลักนะครับแล้วก็เดินผ่านลิฟต์อันนี้ก็เป็นคอริดอร์ที่ทอดมายาวๆนะฮะใช่ครับแล้วก็อันนี้ก็คือเป็นเมื่อกี้ที่บาสบอกว่ามันจะไปสู่ตัวบ้านเก่าแล้วบ้านเก่าบ้านเดิมใช่ครับอันนี้เดี๋ยวพี่ให้ดูนิดนึงว่าบ้านไม่เกิดตั้งแต่ทีแรกเลยว่าระดับมันไม่เท่ากันนะครับตรงนี้จริงๆมันลงไปประมาณ 4-5 ขั้นเหมือนกันเยอะพอสมควรครับพี่แก๊ปแต่ว่าก็ต้องทำเป็นสเต็ปบันไดที่เดินแบบสบายๆให้รู้สึกว่าการกลับไปใช้ฟังก์ชันที่บ้านเก่าเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่ามันยากเกินไปครับแล้วก็ส่วนที่มันเป็นพื้นที่ของบ้านเก่าก็คือตรงนี้นะใช่ตรงแนวตัดนี้เลยครับครับแล้วก็ตรงนี้เองก็อาจเป็นส่วนทางเชื่อมที่เราทำเพิ่มขึ้นมาใช่ครับส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่ยื่นโครงสร้างเนี่ยมาทัชชิ่งกับอาคารเดิมเพราะว่าทั้ง2อาคารเนี่ยมันไม่สามารถเอาโครงสร้างมาฝากกันได้เนื่องจากตัวโครงสร้างอาคารเก่าเนี่ยมันก็จะไม่ได้รับน้ำหนักเท่ากับหลังใหม่ที่เราสร้างขึ้นดังนั้นเทคนิคในการทำให้อาคารมาทัชชิ่งกันแล้วก็เรื่องการซีลน้ำเรื่องรอยต่ออะไรต่างๆเนี่ยก็จะมีดีเทลพอสมควรครับจริงๆก็พี่ก็มีโอกาสไปถ่ายบ้านลักษณะนี้อยู่หลายหลังเหมือนกันนะในแง่โครงสร้างจะเป็นอย่างที่บาสบอกคือมันก็จะแบบแตะกันเบาๆแบบนี้ทีนี้มันก็มีโอกาสเหมือนกันที่เราอาจจะเห็นแบบร่องรอยเช่นมันมีรอยแตกมีบ้างครับในส่วนของด้านในเองถ้าเป็นผิวของการสกิมผิวครับการให้ตัวของอาคาร2ฝั่งไม่เท่ากันมันมีโอกาสที่จะเกิดรอยแคร็กได้บ้างเพราะฉะนั้นเนี่ยดีเทลตรงนี้อาจจะต้องดูดีๆในเรื่องของรอยต่อเก็บแล้วจะจบอย่างไรได้บ้างรวมถึงข้างนอกด้วยนะครับข้างนอกนี่ก็สำคัญเพราะว่าถ้ามันเกิดรอยต่อที่ไม่เรียบร้อยเนี่ยมันมีโอกาสที่น้ำมันจะเข้ามาได้แต่พวกนี้จริงๆมันไม่ได้มีผลกระทบกับโครงสร้างไม่มีใช่ครับโอเคครับแล้วก็ให้บาสพูดถึงฟังก์ชันของบ้านเก่านี่เนี่ยนะอย่างตัวบ้านเก่าครับเวลาเราเดินข้ามจากตรงทางเชื่อมตรงนี้ลงไปแล้วก็จะเจอห้องพระผมออกแบบให้ตัวแท่นพระเนี่ยครับก็คือจุดที่วางพระสูงขึ้นมาจากกว่าปกติหน่อยเพื่อที่เวลาเรานั่งกราบไหว้หรือสวดมนต์นะครับก็จะสามารถนั่งบนเก้าอี้ได้เลยไม่ได้รู้สึกว่าพระอยู่เตี้ยลงไปนะครับแล้วก็ห้องก็จะโปร่งๆมีแสงเข้าได้ห้องถัดไปก็จะเป็นห้องนอนแขกในห้องนอนแขกเนี่ยผมยังคีปเลเยอร์ของห้องนอนเดิมสมัยที่ยังเป็นบ้านเก่าเอาไว้รวมถึงห้องน้ำด้วยเพราะว่าบางครั้งเนี่ยพี่ผู้ชายหรือพี่ผู้หญิงอาจจะเปลี่ยนบรรยากาศไปนอนที่ห้องเนี้ยก็ยังซึมซับถึงบรรยากาศเก่าๆได้อยู่ก็เป็นเมมโมรีที่เก็บเอาไว้นะครับประมาณนี้ครับแล้วก็จะมีห้องเก็บของอีกห้องนึงมีห้องเก็บของอีกห้องนึงก็คือห้องส่วนที่ของที่ต้องการเก็บแยกออกมาจากห้อง walk-in closet ก็จะมาอยู่ที่ห้องนี้ทั้งหมดครับโอเคครับทีนี้มุมนี้ที่อยากให้บาสพูดถึงก็คือมันจะเป็นพื้นที่ระเบียงภายนอกนะครับซึ่งบาสก็ดีไซน์มาให้มี2ฝั่งเลยใช่ก็เป็นส่วนที่ต่อเนื่องมาจากข้างล่างแหละครับเรื่องธรรมชาติเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้การอยู่แล้วมันคุณภาพชีวิตมันดีขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยขอดตรงข้างล่างถ้าเราใช้งานแค่ข้างล่างอย่างเดียวผมว่ามันไม่คุ้มตรงนี้มันขึ้นมาที่ด้านบนจะเข้าจะออกจากห้องนอนมาสเตอร์หรือระเบียงอะไรต่างๆเราจะเห็นต้นไม้ทั้ง2ฝั่งอยู่ตลอดเวลาเลยครับซึ่งส่วนตัวแล้วพี่ชอบทั้ง2มุมนี้เลยนะครับแล้วจะรู้สึกโปร่งมากๆแต่ยัง private อยู่ครับแล้วก็เป็นมุมที่แบบอย่างเนี้ยเอาเก้าอี้ออกไปวางรู้สึกแล้วมันน่านั่งนะแต่ก็อาจจะเลือกช่วงเวลาหน่อยนะใช่อันนี้ถ้าช่วงเช้าน่าจะสบายเลยแล้วก็ช่วงกลางคืนก็จะมีอากาศเย็นๆหน่อยนั่งได้สบายครับทีนี้พอหลังจากที่ได้ดูบ้านแล้วอยากให้บาสแชร์มุมมองเกี่ยวกับบ้านนี้นิดนึงส่วนตัวพี่รู้สึกว่าเป็นบ้านที่พื้นที่สอยแบบว่าดูกว้างเหมือนกันแต่เราไม่รู้สึกว่ามันดูมีพื้นที่ waste space หรือแบบเสียเปล่านะครับ living ก็ไม่ได้ใหญ่เกินไม่ได้มีโต๊ะกินข้าวแบบ proper ยาวๆใหญ่ๆห้องทำงานก็สเกลโอเคห้องนอนก็ดูไม่ได้กว้างด้วยซ้ำนะwalk-in closet อาจจะกว้างหน่อยแต่พี่รู้สึกว่า
ในความเป็น มันก็ลงตัว มันประมาณนี้เลยอ่ะ ครับ ก็รู้สึกว่าน่าสนใจดีแล้วก็พื้นที่ outdoor ที่จะให้เชื่อมโยงกับธรรมชาติเองก็มีครบครันเหมือนกันนะ ใช่ครับจริงๆส่วนหนึ่งมันมาจากเวลาก่อนออกแบบครับก็จะต้องมาเก็บข้อมูลกับทางเจ้าของบ้านให้ได้เยอะที่สุดแต่ทีเนี้ยเราจะมานั่งสอบถามเป็นข้อๆเลยอ่ะมันก็ดูตรงไปตรงมาเกินบางทีมันอาจจะไม่ได้คำตอบจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะการเก็บข้อมูลผ่านบทสนทนาผมว่ามันก็สำคัญมันเหมือนเรามานั่งคุยกันในชีวิตประจำวันว่าพี่ชอบอะไรมีความสนใจอะไรเป็นพิเศษบ้างคุยชอบเชียร์ฟุตบอลทีมนั้นทีมนี้มันก็เป็นจุดเชื่อมโยงให้เราได้คุยกันแล้วพอค่อยๆเก็บข้อมูลได้ทีละนิดเราก็ค่อยๆมาเปลี่ยนมาเป็นสิ่งที่เรากำลังจะออกแบบตรงนี้เพื่อให้มันแมทชิ่งกับเจ้าของบ้านแต่ละคนเพราะว่าแต่ละคนไม่เหมือนกันครับความต้องการก็แตกต่างกันออกไปชีวิตประจำวันก็จะแตกต่างกันออกไปความชอบก็แตกต่างกันออกไปครับ